สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ 13 มิถุนายนก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันกับรวมสาระชาแนลนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ 13 มิถุนายนรางวัลเลข3ตัวบนออก402 เลข2ตัวบนออก02เลข2ตัวล่าง68ทุกท่านโชคดีรอติดตามผลหวยฮานอย VIP เวลา 19:30 นาทีด้วยนะครับ